ธรรมะมันไม่ใช่มีแต่เรื่องเหนือโลกนะธรรมะมันมีสองส่วนธรรมะเพื่อการอยู่กับโลกก็ส่วนหนึ่งธรรมะที่จะพ้นจากโลกก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเราเป็นฆราวาสเราก็ต้องเรียนธรรมะที่จะอยู่กับโลกต้องเข้าใจตัวนี้สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะอยู่กับโลกแบบมีความสุขตามสมควรคนในโลกมันไม่มีความสุขจริงความสุขมันจะอยู่ในอนาคตตลอดปัจจุบันมันไม่เคยมีความสุขแต่ละคนนะถูกผลักดันให้ทะยานไปข้างหน้าทะยานไปหาความสุขคิดว่าถ้าไปสู่เป้าหมายตัวนี้ได้แล้วจะมีความสุขก็ดิ้นไปทุกวันทุกวันเหนื่อยมัวแต่หาความสุขในอนาคต จนลืมปัจจุบันพระพุทธเจ้าสอนเรานะเราสามารถมีความสุขอยู่กับปัจจุบันได้ในขณะที่ไม่ได้ทอดทิ้งอนาคตถ้าปัจจุบันของเราดีนะอนาคตมันก็ต้องดีแล้วนี่ส่วนใหญ่ทิ้งปัจจุบันวิ่งพล่านไปเรื่อยๆเหมือนหมาหิววิ่งไปเรื่อยๆหาอะไรกินทีละนิดทีละหน่อยไปเรื่อยๆเราควรจะรู้เป้าหมายในชีวิตของเราเราตั้งเป้าไว้เพื่ออะไรถ้าอยู่กับโลกเรามีเป้าหมายจะอยู่กับโลกก็ต้องอยู่แบบทุกข์น้อยๆหน่อยมีความสุขกับโลกให้ได้มีความสุขกับโลกมีสิ่งที่ต้องประพฤติปฏิบัติอะไรเยอะแยะพอรู้เป้าหมายแล้วก็ดูเราจะไปสู่เป้าหมายนั้นได้ยังไงในขณะเดียวกันต้องไม่มุ่งไปที่เป้าหมายนะจนจะจมอยู่ในความทุกข์ของปัจจุบันคนจำนวนมากเป็นอย่างนั้นนะน่าสงสารจริงหลายคนนะทะเยอทะยานอยากรวยอยากใหญ่อยากมีอำนาจอยากมีนั่นอยากมีนี่อยากมีบ้านหลังใหญ่ๆลำบากยากเข็ญอยากบ้านใหญ่ๆนะทำงานกู้หนี้ยืมสินนะส่งดอกเบี้ยนะมีชีวิตแบบโอดๆอยากๆนะหวังว่าวันหนึ่งจะได้มีบ้านเป็นของตัวเองหลังโตๆเลยก็ส่งบ้านไปเรื่อยๆได้บ้านมามันก็งั้นๆแหละบ้านจะพังแล้วของที่เราเห็นว่าดีว่างามในทางโลกนะมันล้วนแต่เป็นของที่ไม่ยั่งยืนทั้งนั้นเลยนี่เรายอมลำบากนะเพื่อไปได้ของที่มันไม่ค่อยจะยั่งยืนอะไรหรอกมันสบายใจแบบหลอกตัวเองไปวันๆหนึ่งเท่านั้นเองอย่างอยากมีบ้านยอมลำบากปัจจุบันไม่ได้มีความสุขเลยต้องรัดเข็มขัดกระเบียดกระเสียนโหดๆอยากอะไรเนี่ยเพื่อจะได้บ้านใหญ่ๆได้มาทำอะไรยังไม่รู้เลยหลายคนเพ้อฝันนะที่มีบ้านใหญ่ๆนะจะมีถ้ามีที่เยอะก็จะปลูกหลายหลังให้ลูกคนละหลังเนี่ยคนไทยอย่าคิดอย่างนี้นะถ้ามีเงินไม่มากขนาดนั้นก็จะสร้างหลังใหญ่ๆมีหลายๆห้องให้ลูกคนละห้องแล้วฝันไปเรื่อยๆลำบากเหน็ดเหนื่อยสุดท้ายก็เป็นตาแก่ยายแก่เฝ้าบ้านอยู่คนเดียวแล้วไม่มีใครเขาอยู่ด้วยสังคมมันเปลี่ยนไปหมดแล้วสิ่งที่ได้มาก็คือความว่างเปล่าบางคนอยากรวยนะหาเงิน
งินเหน็ดเหนื่อยมากเลยเพื่อจะรวยอายุเยอะขึ้นหาแต่หมอเอาเงินให้หมอแล้วนะมีเงินแต่ว่าสุขภาพย่ำแย่เพราะว่าชีวิตตรักตรำมานานทำไงเราจะสามารถดำรงชีวิตแบบสมดุลได้ปัจจุบันนะก็อยู่ได้พอสมควรไม่ทุกข์เกินไปไม่ลำบากเกินไปอนาคตก็อยู่ได้นะวางแผนไว้ให้ดีทั้งหมดนี้ต้องใช้เหตุผลไม่ใช่ใช้ความอยากถ้ามีความอยากนะเท่าไหร่มันก็ไม่พอเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มเราก็ต้องดูเหตุผลนะเราทำงานเราทำได้แค่นี้แต่ละวันฝืนมากกว่านี้นะเดี๋ยวก็เส้นเลือดในสมองแตกอะไรเงี้ยมันก็ไม่คุ้มค่าดูตัวเองนะทำอะไรได้แค่ไหนยินดีพอใจในผลที่ได้เมื่อได้ทำเต็มความสามารถของเราแล้วไม่ฝืนเกินไปนะงั้นชีวิตจะไม่มีความสุขเลยเมื่อเช้ามีทิศหลายคนมาส่งกันบ้านกับหลวงพ่อคนหนึ่งเป็นหมอเขาบอกว่าชีวิตเขาเนี่ยในขณะนี้อยู่ได้แล้วไม่ลำบากไม่ต้องดิ้นรนอะไรแล้วละแต่อีกใจหนึ่งก็อยากไปเรียนต่อจะได้เป็นศาสตราจารย์เป็นอะไรมีตำแหน่งแพทย์ใหญ่อะไรเนี่ยใจมันมีสองด้านด้านหนึ่งรู้สึกพอละอีกด้านหนึ่งรู้สึกยังไม่พอเนี่ยจะตัดสินใจยังไงดีเขาบอกสังเกตตัวเองไปนะอะไรเป็นแรงผลักดันเราที่อยากให้วิ่งไปไม่รู้จักจบจากสิ้นอันนี้สำหรับเขาอยากปฏิบัตินะเป็นฆราวาสที่เป็นนักปฏิบัติบอกสังเกตใจเลยอะไรที่ผลักดันเราให้ทะเยอทะยานนั้นมันเป็นความอยากเด่นอยากดีอยากใหญ่อยากให้คนยอมรับมันเต็มไปด้วยคำว่าอยากนะถ้าเรารู้ตรงนี้เราก็จะไม่ต้องทำตามความอยากมีเหตุผลสมควรทำเราก็ทำไม่ใช่ทำเพราะอยากควรจะไปเรียนต่อไหมถ้าเราอยากช่วยนะไม่ใช้คำว่าอยากเข้ามาช่วงนะต้องใช้ฉันทะมีฉันทะนะอยากจะเป็นหมอที่เก่งนะเพื่อจะช่วยคนอะไรเงี้ยนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะถ้าอยากเก่งเพื่อจะได้ให้คนยอมรับเพื่อความเด่นความดังนี่เป็นอีกแบบหนึ่งนะอันหนึ่งเป็นกุศลอันหนึ่งเป็นอกุศลแยกแยะให้ออกแล้วก็เลือกเอาด้วยสติด้วยปัญญาจะเอาอะไรถ้าหากอยากเด่นอยากดังอยากใหญ่หลวงพ่อก็เล่าให้ฟังหลวงพ่อเรียนจุฬาเรียนรัฐศาสตร์เพื่อนร่วมรุ่นนะเขาก็อยากใหญ่กันนะอยากเป็นผู้ว่าอยากเป็นปลัดกระทรวงอธิบดีบางคนก็อยากเป็นเอกอัครราชทูตอะไรนะแล้วก็ต่อสู้ดิ้นรนนะเหน็ดเหนื่อยในชีวิตมากมายเลยสุดท้ายก็ได้เป็นเพราะมีฝีมือเก่งนะพวกนี้เก่งพอได้เป็นแล้วเป็นอยู่ไม่กี่ปีเกษียณแล้วปี2 ปีเกษียณแล้วเป้าหมายในชีวิตที่ตั้งเอาไว้นะวิ่งมาสำเร็จแต่มันครอบครองไม่ได้ตอนนี้ก็เป็นข้าราชการเกษียณกันถ้าพูดภาษาชาวบ้านเป็นตาแก่ยายแก่ตลอดชีวิตที่วิ่งมาสู่เป้าหมายนี้นะเหน็ดเหนื่อยมากไม่มีความสุขเราเหนื่อยแต่ละวันเครียดจะรักษาตำแหน่งจะหาตำแหน่งอะไรนี่เครียดทั้งนั้นนะก็หวังว่าวันข้างหน้าจะมีความสุขได้สู่เป้าหมายแล้วอยู่ปี2 ปีเกษียณแล้วคราวนี้เหลืออะไรเหลืออดีต นึกถึงอดีตโอ้เคยใหญ่เคยโตนี่มันคุ้มไหมมีความสุขโดยการคิดถึงอดีตนะมันก็ดีเหมือนกันนะที่โลกอ่ะ
แต่หลวงพ่อไม่เอาหรอกนะหลวงพ่อเรื่องอะไรเราต้องวิ่งไปอย่างนั้นเราสามารถหาสิ่งซึ่งมีคุณค่าที่แท้จริงได้มากกว่านั้นนะอันนี้ก็เป็นบุญนะเกิดในครอบครัวที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นสัมมาทิฏฐิพาหลวงพ่อเข้าวัดมาแต่เด็กๆเลยตั้งแต่ยังไม่รู้เรื่องเลยนะอายุไม่กี่เดือนนะเกิดธันวาปี95ในพรรษาปี96อ่ะไปวัดฟังเทศตลอดพรรษาเลยไม่ขาดสักวันฟังไม่รู้เรื่องนะแต่ว่าไปเวลาพระเทศก็เงียบๆไม่ร้องไม่อะไรแน่ใจคุ้นเคยเมื่อเรารู้ว่ามันยังมีทางเลือกบางอย่างอยู่เราภาวนาทุกวันนะเรารู้สึกโอ้จิตใจเรามีความสุขกับปัจจุบันได้เราไม่ต้องฝันถึงความสุขในอนาคตเพราะเรามีความสุขในปัจจุบันแล้วหลายคนหาความสุขในอนาคตนะเราลืมความสุขในปัจจุบันเมื่อก่อนเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะใครเขียนไม่รู้ฝรั่งมันเขียนหรือใครจำไม่ได้มันมีนักวิเคราะห์ทางการเงินนะไปเที่ยวพักผ่อนริมทะเลแล้วไปเห็นคนนะอยู่ริมทะเลนั่งนอนสบายใจนะเช้าขึ้นมาไปตกปลาได้ตัว2 ตัวมาปิ้งปลากินแล้วก็นอนเล่นนะดูทะเลดูต้นไม้ถูกลมพัดนะมีความสุขให้นักลงทุนนี่ก็ไปสอนนะสงสารโอ้ทำไมชีวิตของเธอมันด้อยค่าเหลือเกินว่างเปล่าเหลือเกินวันๆนะเอาแต่มานอนเล่นอยู่ริมทะเลนะไม่เห็นจะได้สาระอะไรเลยก็เลยไปบอกไอ้คนเนี้ยบอกว่าทำไมไม่จับปลาให้เยอะขึ้นเรามีเรือจับปลานะจับให้เยอะขึ้นเลยถามว่าจับไปทำอะไรเยอะๆเอาไปขายสิถ้าได้เงินมานะก็มาซื้อเรือเพิ่มให้คนเขาเช่าให้อะไรเนี้ยก็จะมีรายได้เพิ่มจับปลาได้เยอะขึ้นนะแล้วก็จะได้มีเงินเยอะๆเดี๋ยวตอนแก่จะได้สบายถามว่าสบายไงตอนแก่ก็จะมีชีวิตที่ได้พักผ่อนนะ มานอนเล่นริมทะเลสบายๆไม่กังวลถึงชีวิตอีกต่อไปแล้วนะมีอยู่มีกินอีตาคนนั้นแกบอกแกมีอยู่แล้วอะแกมีอยู่แล้วทุกวันนี้แกก็พักผ่อนอยู่แล้วไม่เห็นจะต้องเหนื่อยยากตลอดชีวิตนะเพื่อจะกลับมาพักผ่อนที่เดิมเนี้ยนะเนี่ยมุมมองที่ต่างกันนะจะทำให้การดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันแต่ก็ไม่ได้ว่ามุมมองแบบไหนผิดนะมันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนอย่างบางคนหลวงพ่อเคยเจอคนหนึ่งนะเขาทำกิจการโทรคมตอนนั้นก็มาวิ่งเต้นหลวงพ่ออยู่ทีโอทีอยู่กับผู้อำนวยการคนนี้มาหาผู้อำนวยการของหลวงพ่อเรื่อยๆมาติดต่อเรื่องธุรกิจกันเนี้ยจะสัมปทานตัวโน้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเขาก็มาบอกผู้อำนวยการของหลวงพ่อนะผู้อำนวยการโทรศัพท์บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเล่นการเมืองนะผู้อำนวยการคนนี้เก่งไม่ใช่เก่งทางวิชาการด้านวิศวกรรมไฟฟ้าอะไรไม่ใช่แค่นั้นนะเก่งในด้านมองคนเนี่ยเขาถึงเป็นใหญ่ได้นะแล้วอยู่รอดตลอดรอดฝั่งไม่มีคดีไม่มีอะไรติดตัวเลยหลังเกษียณเขามองคนเก่งเขาก็เตือนว่าอย่าไปเล่นเลยการเมืองถ้าเล่นแล้วก็เดี๋ยวจะติดคุกนะเนี่ยเตือนไว้อย่างนี้นะเขาไม่เชื่อนะคนนั้นไม่เชื่อเขาเล่นจริงๆก็ตกระกำลำบากอยู่หลายปีนะ
เพราะอะไรคนนั้นหวังอะไรหวังมีเงินเยอะๆนั่นเป้าหมายแรกมีเงินเยอะก็จะต้องปกป้องเงินของตัวเองต้องเล่นการเมืองพอเล่นแล้วมันลงไม่ได้มันขี่หลังเสือก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้วชีวิตเราได้อะไรมาทุกวันก็มีข้าวกินคนที่ไม่ต้องรวยหลายหมื่นล้านนะพออยู่พอกินมันก็มีข้าวกินก็อิ่มเหมือนกันแต่ละวันเขามีบ้านใหญ่ๆมีบ้านใหญ่มันก็อยู่ได้ห้องเดียวเวลาจะนอนก็นอนเตียงเดียวมีใครนอนเตียงใหญ่ๆนะเท่าสนามฟุตบอลไหมก็ไม่มีนะก็เตียงก็แค่นี้แหละเพราะตัวเราแค่นี้เองเนี่ยไอ้สิ่งที่อยากได้มานะรู้สึกมันสำคัญมากกับชีวิตนะสุดท้ายมันว่างเปล่ามันเหนื่อยโดยใช่เหตุนะชีวิตนี่พวกเราก็เลือกเอานะเราต้องการอะไรอะไรพอดีกับเราอะไรสมควรกับเราอะไรเป็นประโยชน์กับเรานะดูเอาหลวงพ่อเห็นว่าเราทำมาหากินไปไม่มีหนี้ไม่ยอมเป็นหนี้เป็นสินนะมีเป็นหนี้อยู่ช่วงเดียวไปซื้อบ้านตอนนั้นซื้อก็เพราะว่ายังโง่อยู่เห็นคนอื่นเขาซื้อก็ซื้อด้วยอ่ะเขาสะสมสมบัติก็สะสมด้วยทำไปตามกันไปสุดท้ายไม่ได้อยู่สักบ้านเลยมาอยู่วัดแล้วตอนนั้นทุกวันนะตื่นนอนมาเนี่ยเราจะถือศีลห้าตื่นนอนมาก็ตั้งใจถือศีลห้ากลางวันจะกินข้าวก็นึกถึงเราจะถือศีลห้าจะกินข้าวเย็นก็นึกถึงเราจะถึงศีลห้าจะนอนเราก็จะต้องรักษาศีลห้าบอกอย่างนี้นะเตือนตัวเองเรื่อยๆไม่ให้ผิดศีลทุกวันทำในรูปแบบนั่งสมาธิไม่ค่อยได้เดินจงกรมเพราะบ้านเป็นบ้านไม้บ้านโบราณนะเป็นไม้ทั้งหลังเลยเวลาเดินนะมันจะดังเอี๊ยดเอี๊ยดเอี๊ยดมันหนวกหูคนอื่นเขาส่วนใหญ่ก็เลยนั่งไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่ถ้าเดินก็เดินแกว่งแขนเอายืนแกว่งแขนเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยภาวนาทุกวันวันไหนฟุ้งซ่านก็ทำความสงบวันไหนสงบแล้วก็ดูความเปลี่ยนแปลงของจิตใจตัวเองไปแล้วในแต่ละวันอ่านใจตัวเองไปเรื่อยถึงเวลาทำงานตั้งใจทำงานทำเต็มที่ไม่ใช่ว่าภาวนาแล้วงานในหน้าที่เสียหายนะอย่างหลวงพ่อเป็นข้าราชการเราก็เตือนตัวเองนะว่าเขาจ้างเรามารับราชการนะจ้างเรามาทำงานไม่ใช่จ้างเรามาภาวนาเมื่อก่อนมีพี่คนหนึ่งแกมาบ่นว่าเนี่ยหัวหน้ากองใจร้ายแกจะเดินจงกรมก็เรียกไปทำงานก็บอกก็ถูกแล้วนี่เขาจ้างมาทำงานเขาไม่ได้จ้างมาเดินจงกรมงั้นเวลาทำงานนะหลวงพ่อทำเต็มที่นะสติอยู่กับงานไม่ว่างแวกไปที่อื่นสมาธิจิตใจจดจ่ออยู่กับงานไม่หนีไปที่อื่นปัญญาคิดพิจารณาอยู่เรื่องงานไม่หนีไปที่อื่นนะงั้นเวลาทำงานทำเต็มที่หมดเวลางานนะหรือเวลาเราจะพักเบรกตัวเองตอนทำงานตอนนั้นเราก็เจริญสติเอาอ่านใจตัวเองไปเนี่ยฝึกตัวเองอย่างนี้ ทางโลกก็ไม่เสียหายนะทางธรรมก็ไม่เสียหายทางโลกหลวงพ่อก็โตเร็วนะรับราชการนะก็เป็นชั้นพิเศษเร็วไม่กี่ปีแล้วเบื่อแล้วลาออกมาอยู่รัฐวิสาหกิจนะก็โตเร็วนะโตขึ้นไปได้รวดเร็วอ่ะไม่ต้องวิ่งเต้นอะไรนะอยู่ที่งานของเราตั้งอกตั้งใจงั้นในทางนักปฏิบัติจริงๆนะไม่ใช่ทิ้งงานมีงานต้องทำมีหน้าที่ต้องทำแล้วก็ทิ้งกะว่าจะปฏิบัติ
อถึงเวลาปฏิบัตินะบางคนอยากปฏิบัติต้องไปอยู่วัดทิ้งงานไปอยู่วัดพอไปอยู่ที่วัดก็คิดถึงงานอันนี้ยังไม่ได้ทำเรื่องนี้จะทำยังไงดีเนี่ยเอาดีไม่ได้สักที่หนึ่งเลยงานทางโลกก็ไม่ได้เรื่องงานทางธรรมก็ไม่ได้เรื่องไม่รู้จักแบ่งแยกนะรู้จักบริหารเวลาให้ดีเวลาเป็นทรัพยากรที่สำคัญมากนะเวลาหมดแล้วหมดเลยทุกคนมีเวลาจำกัดทำไงเราจะใช้เวลาเนี้ยให้มีประโยชน์สูงสุดถ้าเราแบ่งแยกได้นะเวลานี้เวลาทำมาหากินนะก็ทำมาหากินแต่ทำมาหากินแบบฉลาดไม่ใช่ทำแบบหวังอะไรต่ออะไรไปแล้วก็ลืมปัจจุบันทิ้งการปฏิบัติในปัจจุบันไปนี่น่าสงสารนะทิ้งสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดไปเพื่อความฝันลมๆแรงๆในอนาคตเพราะงั้นปัจจุบันเราก็ต้องปฏิบัติให้ได้เป็นฆราวาสต้องปฏิบัติให้ได้นะไม่ใช่จะมารอออกมาบวชแล้วถึงจะปฏิบัติคิดอย่างนั้นยังต่ำต้อยมากเลยนะเรียกต่ำต้อยไม่ถูกต้องเรียกต่ำตมนะอยู่ใต้ตมเลยนะไม่ใช่บัวพ้นน้ำเป็นบัวต่ำตมนะเพราะงั้นแยกให้ออกมีหน้าที่ทางโลกอะไรบ้างหน้าที่ทำมาหากินหน้าที่ดูแลครอบครัวหน้าที่เลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูลูกเลี้ยงดูบุตรภรรยาสามีอะไรเนี่ยหน้าที่มีหน้าที่ต่อหน่วยงานมีอยู่ที่หน่วยงานนะต้องทำงานนะภักดีต่อองค์กรแต่ถ้าองค์กรชั่วเราก็ย้ายองค์กรซะนะถ้าองค์กรไม่ดีอย่างองค์กรนี้ทำกิจการทำคาสิโนอะไรเนี่ยนะอย่าไปอยู่เลยย้ายเถอะทำบาปตั้งแต่ในปัจจุบันยันอนาคตเลยนะเพราะฉะนั้นเลือกงานนะเลือกงานที่มันไม่โสโครกอ่ะแล้วก็ทำหน้าที่ของเราในทางโลกให้เต็มที่แล้วเวลาในทางธรรมนะงานทางโลกอ่ะถ้าเป็นงานสุจริตนะจะไม่เบียดบังการปฏิบัติของเราหรอกเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างนะอย่างพ่อตอนนี้อยู่สภาความมั่นคงงานหลักเลยงานประชุมเราเตรียมเอกสารประชุมนะจัดประชุมอะไรเงี้ยทำบันทึกประชุมทำข้อสรุปทำอะไรต่ออะไรออกมากำหนดเซตนโยบายเซตแผนงานเซตอะไรทำงานเตรียมประชุมยกตัวอย่างเตรียมประชุมพอเราเตรียมประชุมเสร็จแล้วเราไปนั่งรอเมมเบอร์ยังมาไม่ครบองค์ประชุมยังไม่ได้ประชุมระหว่างรอไม่ฟุ้งซ่านหายใจเข้าพูดหายใจออกโทไม่หลับตาด้วยถ้าหลับตานะคนมันจะมองเราแปลกๆไอ้คนนี้เป็นอะไรคนในโลกมันเป็นคนบ้านะถ้ามันเห็นคนไม่บ้ามันก็นึกว่าคนบ้ามันบ้าอะไรมันบ้าตามโลกแหละนะถ้าเห็นใครปฏิบัติธรรมนะมันว่าบ้านะตัวเองกำลังบ้าโลกอยู่ไม่เห็นนะงั้นเวลาหลวงพ่อภาวนานะเราไม่ทำอะไรให้มีจุดที่คนเขาจะทำบาปได้เวลาภาวนาอยู่กับคนเนี้ยลืมตานะลืมตาไปเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนรู้สึกไปนี่พอกรรมการมาทีละคนเห็นคนนี้ปุ๊บคนนี้เก่งวันนี้คงจะได้ความคิดดีๆหรือได้ข้อมูลดีๆเพิ่มเติมเห็นนี้ดีใจรู้ว่าดีใจแล้วเห็นอีกคนหนึ่งมาโอ้หน่วยงานนี้ทำไมส่งคนนี้มาคนนี้ฟุ้งซ่านพูดมากหาข้อยุติอะไรไม่ได้ไม่มีข้อมูลนะมีแต่บอกเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้สมัยโน้นเป็นอย่างนี้ก็สมัยโน้นเป็นอย่างนี้สมัยนี้เป็นยังไงอ่ะที่อยากรู้คือตรงนี้ต่างหากไม่รู้หรอกกูจะเล่าแต่อดีตการนานโบราณอะไรของตัวเองมาเนี้ยเห็นก็น่าเบื่อนะแล้วก็พูดยาวแล้วก็ใหญ่ด้วยไม่มีใครกล้าเบรกนะพูดทีหนึ่งยาวเราเห็นหน้าเราก็เบื่อชะมัดเลยนะรำคาญเขายังไม่ทันพูดเลยนะรำคาญแล้วเนี่ยอ่านใจตัวเองออกแล้วนี่ปฏิบัตินะปฏิบัติแล้วเวลาการประชุมดำเนินไปนะ
เราก็ฟังคนนี้ดีโน้ตไว้ส่วนคนนี้พูดเหรอฟังนานๆออกมาฟังทีลืมตาแป๋วๆนะคนอื่นเขาพยักหน้าตามมารยาทแล้วก็พยักหน้าด้วยเวลาฟังคนอื่นพูดนะบางทีเรื่องไม่มีสาระเราก็ต้องทำเป็นสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะมีมารยาทให้ถูกจังหวะนะ ไม่มีใครรู้ว่าเราปฏิบัตินะเวลานายเพอร์เจอร์ที่แกพูดอะรู้ว่าไม่มีประเด็นอะไรหรอกเดี๋ยวรอฟังประโยคสุดท้ายแกก็รู้แล้วแกอยากบอกอะไรแล้วก็ให้แกพูดไปเราก็ภาวนาของเราไปเรื่อยๆเห็นคนอื่นเขาพยักหน้าก็พยักหน้าบ้างอะไรเงี้ยเขายิ้มก็ยิ้มบ้างแต่เราภาวนาของเราเนี่ยเก็บเล็กเก็บน้อยนะงานทางโลกเราก็ไม่เสียงานทางธรรมของเราก็ไม่เสียเราสามารถมีชีวิตอย่างมีความสุขมีคนเขาพูดกันนะบอกว่าคุณปราโมทนี่ทำไมยิ้มทั้งวันเลยเขาเคยมาถามนะทำไมยิ้มทั้งวันก็มีความสุขอ่ะถ้าไม่มีความสุขดูวันๆหนึ่งดูงานยุ่งจะตายนะก็ปลงตกอ่ะก็มีความสุขแล้วเราลองทำดูนะเราอยู่กับโลกอ่ะหน้าที่ในทางโลกนะถ้าไม่ใช่งานที่ผิดศีลผิดธรรมอะไรทำให้เต็มที่ไปเลยนะแต่ทำแล้วอย่าทิ้งการปฏิบัติการภาวนาเรามีเวลาจำกัดนะบอกแล้วเวลาเป็นทรัพยากรที่จำกัดเราภาวนาให้เยอะที่สุดวิธีภาวนามีสติไว้หลวงปู่มั่นท่านสอนนะมีสติก็มีการปฏิบัติขาดสติก็ขาดการปฏิบัติเพราะเรามีสติไปเรื่อยๆตอนไหนอ่านจิตใจตัวเองออกก็อ่านจิตใจไปตอนไหนอ่านจิตใจไม่ออกนะก็รู้สึกร่างกายไปตอนไหนจิตใจวุ่นวายหากำลังความสามารถที่จะรู้กายรู้ใจไม่มีก็ทำความสงบทำสมาธิเอาแบบที่เราถนัดนะทำกรรมฐานอะไรแล้วมีความสุขเอากรรมฐานนั้นนั่นแหละแต่มันมีเคล็ดลับอยู่นิดๆหน่อยๆนะเวลาเราจะทำกรรมฐานให้ใจสงบเนี่ยอย่าอยากสงบใจมันจะสงบแล้วมันมีเรี่ยวมีแรงมีกำลังขึ้นมาเนี่ยเราต้องให้ใจได้พักผ่อนถ้าเราลงมือทำสมาธิแล้วใจไม่ได้พักผ่อนนะก็ไม่ประสบความสำเร็จใจที่ไม่พักผ่อนคือใจที่ทำงานไม่เลิกแล้วเวลาเราทำงานทางโลกเราก็เหนื่อยเต็มทีแล้วนะหรือเราเจริญวิปัสสนาเนี่ยจิตมันต้องทำงานเราเหนื่อยแล้วเราต้องการพักผ่อนแล้วเราก็ยังไปบังคับจิตอีกไปบีบจิตไปเค้นจิตให้สงบสักทีสิไม่ยอมสงบเราก็โมโหอะไรเงี้ยจิตไม่ได้พักผ่อนหรอกเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำความสงบนะอย่าไปบังคับจิตตัวเองจิตฟุ้งซ่านก็ช่างมันเรื่องของจิตนะเราก็คอยสนใจอยู่ในอารมณ์กรรมฐานของเรานะจิตจะสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างเราระลึกถึงอารมณ์มีสติระลึกในอารมณ์กรรมฐานของเราไปพอเราไม่ไปบีบไปเค้นจิตไม่ไปบังคับจิตนะจิตมันจะค่อยๆสงบลงนะแล้วถ้าเราชำนาญนะแค่เราคิดถึงว่าจะทำความสงบก็สงบได้เลยนะเพราะเรารู้จักวางจิตให้ถูกต้องเวลาเราต้องการความสงบนะเราวางจิตไปไม่ไปหยิบฉวยมันขึ้นมาบีบมาเค้นมาบังคับมันของเราเวลาจะนั่งสมาธิก็บังคับจิตไม่มีความสุขอ่ะถ้าจิตไม่มีความสุขจิตจะไม่สงบความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธินะเพราะฉะนั้นเราต้องทำสมาธินะแต่ทำความสงบนะทำด้วยใจธรรมดานี่แหละหายใจไปอย่างหลวงพ่อใช้หายใจนะหายใจไปจิตสงบหรือไม่สงบก็เรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของเราเรารู้อยู่อารมณ์มันเดียวรู้อยู่ที่การหายใจนะพอเรารู้อยู่ในอารมณ์มันเดียวต่อเนื่องไปนะจิตมันก็ไม่ต้องวอกแวกวิ่งหาอารมณ์นั้นทีวิ่งหาอารมณ์นี้ทีแล้วเราก็ไม่ไปบีบไปเค้นไปบังคับมัน
จิตมันก็ได้พักผ่อนนะบางทีจิตมันสงบลงไปมันได้พักผ่อนนะจิตเนี่ยพอได้พักผ่อนจิตก็มีเรี่ยวมีแรงเหมือนร่างกายเราเนี้ยออกไปทำงานแล้วก็ต้องมาพักผ่อนถ้าไม่ได้พักผ่อนเลยก็ไม่มีเรี่ยวมีแรงร่างกายเราก็พักผ่อนด้วยการนอนหลับด้วยอะไรอย่างเงี้ยจิตใจเราก็พักผ่อนในสมาธิให้อยู่ในอารมณ์มันเดียวแทนที่จะวิ่งพล่านไปในอารมณ์ทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจนะวิ่งพล่านไปหารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อย่างนั้นจิตไม่มีความสงบนะวุ่นวายฟุ้งซ่านโคจรล่อนเร่ไปเรื่อยๆนี่ถ้าเราน้อมมาอยู่ในอารมณ์มันเดียวที่มีความสุขนะแป๊บเดียวก็สงบแล้วแต่อย่าไปบังคับจิตนะเคล็ดลับมันมีเราใช้จิตใจที่ธรรมดาธรรมดาไปรู้อารมณ์ที่รู้แล้วมีความสุขนะเดี๋ยวเดียวก็สงบแล้วต่อไปมีวสีนึกอยากสงบเมื่อไหร่นึกอยากสงบที่ไหนทำได้หมดนะหลวงพ่อเคยสงบกระทั่งที่ป้ายรถเมล์คนเยอะแยะเลยนะเราต้องการพักผ่อนนะก็สงบนะประเภทลืมโลกไปเลยนะเหลือแต่ใจอันเดียวเนี่ยค่อยฝึกเราก็จะมีที่พักที่สบายออกจากที่พักอันนี้มาเราก็จะมีกำลังปฏิบัติธรรมก็ดีนะในทางโลกก็จะดีปัญหาหลายเรื่องคิดไม่ออกนะคิดไม่ออกงานนี้ยากมากคิดไม่ออกยิ่งพยายามคิดยิ่งเวียนหัวอย่าไปคิดมันนะทำใจให้สบายทำใจให้สงบให้ใจได้มีกำลังพักผ่อนนะจิตขึ้นจากภวังค์มานะมันคิดออกเลยนะยังมีหลายเรื่องนะบางคนสังเกตไหมเรื่องที่ยากๆคิดไม่ออกบางทีหลับไปนะแต่ตอนตื่นนอนเช้าตื่นขึ้นมาคิดออกแล้วนะเพราะใจมันได้พักมาแล้วงั้นตอนเช้าตื่นขึ้นมานะเวลาถ้าคิดงานคิดอะไรนะคิดได้เยอะแยะเลยรวดเร็วถูกต้องแม่นยำนะนี้เราจะมาพักผ่อนด้วยการนอนหลับทั้งวันก็ไม่ไหวถ้าเราหัดทำความสงบได้นะถึงเวลาควรจะพักผ่อนเราก็พักรีบพักเลย5 นาที10 นาทีเราก็พักของเราได้แล้วจิตถอยออกมาจากสมาธิทางโลกเราก็ได้ทางธรรมเราก็ได้นะก็ภาวนาไปจะเป็นฆราวาสอย่าทิ้งทั้งทางโลกทั้งทางธรรมเราถึงจะเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนะถ้ามีแต่ทางโลกมันก็เหมือนคนศาสนาอื่นไม่แปลกอะไรจะเอาแต่ทางธรรมก็เรียกคนไม่รู้จักหน้าที่ฆราวาสมีหน้าที่หน้าที่อะไรหน้าที่เช่นทำบุญใส่บาตรเนี้ยหน้าที่ของฆราวาสไม่ใช่หน้าที่ของพระใช่ไหมเป็นหน้าที่ของฆราวาสมีหน้าที่อะไรเราก็ทำของเราไปนะแล้วเราก็รู้เป้าหมายในชีวิตเรานะเราปรารถนาความสุขความสุขที่คนในโลกอยากได้มันจะอยู่ในอนาคตตลอดเวลาเลยนะมีเงื่อนไขถ้ารวยแล้วจะสุขนะถ้ามีเมียสวยแล้วจะสุขถ้ามีลูกจีเนียสแล้วจะสุขอะไรเงี้ยมีแต่คำว่าถ้าแล้วก็จะสุขในขณะที่ชาวพุทธเราเนี่ยหายใจออกมีความสุขหายใจเข้าก็มีความสุขเพราะจิตใจไม่ฟุ้งซ่านนะนั้นเราฝึกตัวเองนะส่วนถ้าจะอยากเหนือโลกขึ้นไปอีกนะก็ไม่ได้อยู่ที่ความสุขให้เรียนรู้ทุกข์ไปนะกายนี้ทุกข์ใจนี้ทุกข์เรียนรู้ไปเรื่อยๆเมื่อวานยังสอนพระองค์หนึ่งนะบอกว่าสังเกตสิจิตมันชอบสร้างภพอันนี้พวกเราส่วนใหญ่ยังทำไม่ได้หรอกนะเพราะเราไม่รู้ว่าจิตสร้างภพเป็นยังไงนะองค์นี้ท่านภาวนาดีแล้วนะบอกจิตมันสร้างภพเรารู้สินะก็เห็นจิตมันเข้าไปอยู่ในภพพอรู้นะจิตมันก็วางจิตก็หลุดออกมาบอกเนี่ยมันคือสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานคู่ที่8นะจิตหลุดพ้นรู้ว่าหลุดพ้นจิตไม่หลุดพ้นรู้ว่าไม่หลุดพ้นตรงที่ไม่หลุดพ้นนะจิตมันเข้าไปอยู่ในภพนะจิตไม่หลุดพ้นแต่พอรู้ทันปุ๊บจิตมันหลุดพ้นบอกว่าไม่ได้ฝึกเพื่อให้จิตหลุดพ้นนะตรงนี้จับหลักให้แม่นแต่ฝึกให้เห็นว่าจิตที่หลุดพ้นเนี่ยก็ยังไม่เที่ยงนะหรือว่าเป็นอนัตตานะ
จิตที่เข้าไปสร้างภพก็ยังไม่เที่ยงนะหรือว่าเป็นอนัตตาดูไปเรื่อยดูไตรลักษณ์นะไม่ใช่ดูเพื่อจะให้จิตหลุดออกมาจากภพถ้าดูเพื่อให้จิตหลุดจากภพนะมันจะเป็นภพอีกชนิดหนึ่งนะเป็นภพอีกชนิดหนึ่งด้วยอำนาจของเขาเรียกอะไรอาเนชาพิสังขารนะจะไปเล่นอย่างนั้นเสียเวลามันเป็นเรื่องของสมาธินี่ทำไมจิตไปติดภพเพราะจิตหิวความสุขนะอันนี้ถ้าจะดูต่อนะไม่ใช่แค่ดูว่าจิตหลุดก็ไม่เที่ยงจิตเข้าไปจับก็ไม่เที่ยงดูมุมอื่นๆอีกก็ยังได้จิตเข้าไปอยู่ในภพทีไรจิตทุกทีเลยแต่ทำไมจิตชอบไปอยู่ในภพเพราะจิตคิดว่าจะหาความสุขได้นะสิ่งที่มันหลอกล่อเรานะมาหลอกเราได้เนี่ยมีกามทำไมคนในโลกหลงกามเพราะคิดว่ากามจะให้ความสุขเราได้แต่ถ้าเรามีสติปัญญาเห็นนะกามเป็นตัวทุกข์นะจิตที่หลงในกามมีทุกข์นะจิตจะทิ้งกามถ้าเราเห็นว่าภพเป็นตัวทุกข์นะจิตจะทิ้งภพนะถ้ามันเห็นว่าทิฏฐิยึดถือในความคิดความเห็นนะมันนำความทุกข์มาให้นะจิตมันจะทิ้งทิฏฐินะมันไม่ใช่ของดีอ่ะมันตัวทุกข์ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยค่อยๆสังเกตไปอะไรที่จิตมันชอบนะมันนึกว่าดีนะเข้าไปเอาแต่ถ้าสติปัญญาเห็นชัดนะไอ้กามที่ว่าดีมันทุกข์นี่หว่าจิตมันพ้นกามภพนะที่ว่าจิตมันคุ้นเคยนะจะเข้าไปอยู่ในภพนะศีลสมาธิปัญญาก็เกิดในภพนะโอ้ภพนี่เป็นของดีถ้าเห็นว่าการที่จิตเข้าไปอยู่ในภพนะแม้แต่ภพวิเศษที่ไหนวิเศษขนาดไหนมันก็ทุกข์นะเนี่ยเห็นอย่างนี้นะจิตมันก็ไม่เอาภพแล้วนะไม่ต้องไปประคองรักษามันอีกต่อไปแล้วเนี่ยมองมุมนี้ก็ได้นะจิตก็หลุดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะมองจากตัวจิตตรงๆก็ได้นะมองจากธรรมที่แวดล้อมอยู่ก็ยังได้เลยเรียกว่าธรรมภายในธรรมภายนอกนะธรรมในที่ใกล้ธรรมในที่ไกลธรรมในที่ไกลไม่ใช่อยู่ที่ดาวพลูโตนะอยู่ตรงนี้แหละนะไกลออกไปจากจิตแล้วค่อยสังเกตนะใจมันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเวลาไม่เทศดีกว่าตรงนั้นล่อแหลมเดี๋ยวจะหาเรื่องใส่เราอีกนะธรรมะบางอย่างนะเห็นได้ยินได้ฟังเรียนรู้มาก็อยากถ่ายทอดให้แต่ไปเรียนเอาเองก็แล้วกันครูบาอาจารย์ยังไม่ค่อยบอกเลยนะวิธีดูว่าใครเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าเนี่ยไม่ยากหรอกจิตยังติดในภพหรือเปล่าดูง่ายๆแต่เราต้องดูเป็นนะจิตติดภพเป็นยังไงนะดูที่กิเลสนั่นแหละนะถ้ายังมีภวาสวะนะยังมีอุปาทานนะมีอะไรพวกนี้ดูพวกนี้ง่ายๆอาสวะกับอุปาทานก็ดูง่ายๆนะสังโยชน์เงี้ยเราดูจากกิเลสนี่แหละแต่ละตัวมันจะมีลีลาไม่เหมือนกันนะอย่างนิวรณ์เนี่ยลีลาของมันคือขวางนะนิวรณ์นะลีลาของมันคือขวางความดีงามทั้งหลายนะอาสวะนะมันมีอาการซึมซ่านเข้ามาอุปาทานนะมีอาการกระโดดออกไปตะครุบนะเนี่ยมันมีลีลาของมันนะแต่ละตัวนะเราภาวนาไปเราก็รู้ไส้มันนะรู้ชั้นเชิงมันทีหลังก็ไม่โดนหลอกนะค่อยๆรู้เท่าทันไปเห็นทุกข์นั่นแหละถึงจะไม่โดนหลอกอย่างเราเห็นว่าภพทั้งหลายเป็นทุกข์ใจมันก็พ้นจากภพเห็นว่าจิตทุกชนิดนั่นแหละเป็นทุกข์จิตก็ปล่อยวางจิตภพก็เป็นของถูกรู้จิต
เป็นผลรู้เราเห็นว่าจิตทั้งหมดนะคือตัวทุกข์นะก็ทิ้งมันก็ไม่มีภพอีกแล้วเห็นภพทั้งหมดนะเป็นตัวทุกข์จิตทิ้งภพนะจิตนี้ก็ไม่มีภพอยู่นะมันมีข้างในข้างนอกนะการภาวนาแต่ว่าพูดให้ฟังเล่นๆนะตอนนี้ไปถือศีล 5ให้ได้ก่อนนะเอาตัวนี้ให้ได้นะหลวงพ่อสอนไว้นะเพราะว่าครูบาอาจารย์ที่สอนนะไม่ค่อยมีแล้วละแล้วที่ท่านรู้ท่านก็ไม่สอนท่านรู้สึกสอนแล้วก็เดือดร้อนดีไม่ดีคนก็มาหาเรื่องอะไรเงี้ยหลวงพ่อไม่กลัวคนหาเรื่องนะบอกหลวงพ่อฟังมาจากครูบาอาจารย์นะไปทะเลาะกับครูบาอาจารย์นู่นนะไม่ต้องมาทะเลาะกับหลวงพ่อไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะเทศให้ฟังเท่านี้พอสมควรนะทำชีวิตตัวเองในปัจจุบันให้ดีนะอย่าเพ้อแต่อนาคตแล้วลืมปัจจุบันสำคัญที่สุดเบอร์หนึ่งทำในรูปแบบทุกวันประมาณ30 นาทีเห็นจิตหลงคิดได้เองและเปลี่ยนเรื่อยๆบางช่วงการภาวนาก็เสื่อมเห็นว่าสภาวะดับไปเพราะหมดเหตุเวลากระทบผัสสะที่เป็นทุกข์เหมือนใจจะปัดทิ้งโดยรู้ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปทำให้ชีวิตทุกข์กับเรื่องต่างๆน้อยลงการที่จิตรู้ตัวแล้วหยุดปรุงต่อทันทีแต่จิตก็ยังไม่เป็นกลางควรปฏิบัติต่ออย่างไรคะ ก็อย่าไปปัดมันทิ้งสิรู้มันนะจิตมันยังไม่เห็นทุกข์มันก็ไม่วางถ้าจิตมันเห็นทุกข์มันวางเองนะแต่ถ้าเราจงใจปัดทิ้งเนี่ยเป็นสมถะทำไมเราต้องปัดทิ้งเพราะเราอยากดีอยากสุขอยากสงบนะแต่ถ้ามีสภาวะที่ไม่ดีเกิดขึ้นเรารู้เราเห็นใจที่ไม่ชอบดูตัวนี้นะดูใจที่ชอบใจที่ไม่ชอบเนี่ยอย่างความทุกข์เกิดขึ้นใจไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบจิตเป็นกลางปุ๊บความทุกข์กระเด็นไปเองอย่างนี้ใช้ได้ความทุกข์เกิดขึ้นมาไม่ดูมันกลับมาอยู่นี่ปัดทิ้งไปจงใจปัดทิ้งนะอันนี้ใช้ไม่ได้นะมันละเอียดนะตัวเนี้ยเบอร์หนึ่งใช้ได้ภาวนาดีนะภาวนาได้ดีเชียวละจิตตั้งมั่นขันธ์แยกได้หมดแล้วนะดีปีติเกิดรู้ไหมแต่ตะกี้ไม่รู้ ตอนนี้รู้แล้วสังเกตไหมพอรู้ปุ๊บมันเหมือนเปิดสวิตช์ขึ้นมานะภาวนาดีนะเก่งทำอีกทำถูกแล้วทำให้สม่ำเสมอนะทำทุกวันแล้วเราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวก็เจริญเดี๋ยวก็เสื่อมถ้าเจริญลูกเดียวเราก็อาภัพเลยนะเราจะหลงผิดว่ากูเก่งเบอร์สองบางเวลาแยกขันธ์ได้เกิดสมาธิอัตโนมัติพลังงานรวมกลางหน้าผากแต่ก็ฟุ้งบ่อยทำในรูปแบบมักไม่สงบเกิดโทสะจิตอกุศลบ่อยทำงานการเงินเห็นการเล่นละครเพื่อผลประโยชน์ประจำเห็นตนเองตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นมักคิดถึงเรื่องที่ทำงานเห็นว่าห้ามความคิดไม่ได้ไม่ชอบเข้าสังคมไม่ชอบตอนฟุ้งรู้สึกเสียพลังงานประสิทธิภาพลดลงขอคำชี้แนะค่ะชอบอะไรก็รู้นะไม่ชอบอะไรก็รู้ระหว่างชอบกับไม่ชอบเนี่ยมันก็แย่ๆพอกันเลยนะชอบความสงบมันก็ไม่ได้เรื่องนะเกลียดความวุ่นวายมันก็ยังไม่ได้เรื่องนะให้รู้ทันใจที่ไม่เป็นกลางไว้นะดูออกไหมใจไม่ค่อยเป็นกลางนะใจมันจะมีใจที่มันไม่เป็นกลางมันจะหงุดหงิดเก่งนะตัวนี้ดูออกไหมมันจะหงุดหงิดนะตัวเล็กๆนะไม่โมโหมาก
จะอย่างเงี้ยจึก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 นะค่อยรู้ทันนะที่ฝึกก็ดีแล้วล่ะค่อยๆฝึกไปมันก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอยู่กับโลกก็เล่นละครไปแต่รู้ว่าเล่นนะเล่นไม่เป็นก็อยู่กับโลกยากมันจะไปฝากกวางโลกกวางโลกก็เหนื่อยก็เล่นตามโลกไปแต่ว่าเล่นเป็นเล่นแล้วรู้ว่าเล่นอยู่นะครูบาอาจารย์บางองค์นะอย่างหลวงตามหาบัวอุ้ยเอะอะโวยวายตึงตังท่าทางโครมคลามท่านเล่นนะท่านเล่นนะใจท่านไม่มีอะไรอย่างเงี้ยท่านก็เล่นเราก็เล่นให้เป็นเล่นแล้วอย่าติดกับมันยังชอบอันหนึ่งไม่ชอบอันหนึ่งเนี่ยรู้ตัวนี้ดูออกแล้วใช่ไหมมันมีชอบมีไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยใจมันไม่เป็นกลางงั้นดูทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละมันเสมอกันแหละนะสงบกับฟุ้งซ่านก็เสมอกันดีชั่วเกิดแล้วก็ดับเสมอกันดูไปเรื่อยๆพัฒนาขึ้นมาเยอะแล้วล่ะดีนะทำอีกเบอร์หนึ่งสมาธิอย่างนี้เป็นสมาธิแต่งจิตนะไปแต่งจิตให้สงบแล้วโมหะมันจะแทรกรู้สึกไหมมันซึมทำสมาธิอย่าไปแต่งจิตให้จิตปกตินี่แหละแล้วมันรวมลงไปเองมันสงบเองถอยออกมานี่นะหูมันไบรท์มันไม่ใช่หงอยๆขึ้นมางั้นนะเบอร์สองจิตหนีไปให้รู้ทันเบอร์สามเบอร์สองไปทำอีกนะทำอีกแล้วใจหงุดหงิดขึ้นมาก็รู้ใจรำคาญก็รู้อะไรเงี้ยเป็นนักการเงินก็ต้องสมาธิดีๆนะในการทำงานเดี๋ยวทำเลขผิดตัวเดียวนี่แย่เลยนะโดยเฉพาะตัวแรกเบอร์สามเบอร์สามรูปแบบเดินจงกรมประมาณ30 นาทีในชีวิตประจำวันใช้พุทโธกับดูจิตข้อดีคือช่วงนี้เห็นจิตเรียนรู้เพื่อเข้าสู่ทางสายกลางข้อเสียคือติดเล่นกีฬาที่มีเดิมพันเล็กน้อยเพื่อความสนุก กับเล่นมือถือนานขอหลวงพ่อช่วยชี้แนะการปฏิบัติครับอะไรควรอะไรไม่ควรเรามีปัญญาเรารู้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนี่นะเราก็ไปแก้ไขเอาการพนันไม่ดีหรอกนะตอนนี้เล่นสนุกเล่นนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวมันเคยชินมันก็เล่นเยอะๆได้ความชั่วเล็กๆน้อยๆก็ไม่ทำนะถ้าทำชั่วตัวเล็กได้นะก็ทำตัวใหญ่ได้การพนันเป็นอบายมุขนะไม่ใช่กีฬาหรอกงั้นเราเข้มแข็งถ้าเราเลิกตัวนี้ได้นะใจเราเข้มแข็งขึ้นนะมันจะเข้มแข็งไม่งั้นเราจะมีข้อแก้ตัวจิตมันจะอ่อนแอเราบอกว่าได้เล่นเพื่อพักผ่อนอะไรเงี้ยนะมันเป็นข้อแก้ตัวเบอร์สามนั้นมันมีสติมีปัญญามากนะมันรู้ด้วยตัวเองได้อะไรดีอะไรไม่ดีมันรู้อยู่แล้วล่ะอย่าไปเข้าข้างกิเลสเท่านั้นแหละนะอนุโมทนาที่ทำอยู่ดีไปทำอีกเบอร์สี่เบอร์สี่ใจแห้งแล้งทำงานเร่งรีบใช้ความคิดเยอะนั่งภาวนาแล้วเผลอยาวซึมมืดบ้างในรูปแบบเลยเดินจงกรมรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวยังซึมบ้างพอรู้ว่าหลงแล้วสดชื่นขึ้นมาบ้างในชีวิตประจำวันนานๆทีจะรู้สึกตัวมีแค่ศรัทธากับอยากดีที่คอยกระตุ้นง่วงบ่อยถ้าอยากภาวนาให้เด็ดเดี่ยวขึ้นควรทำอย่างไรคะไปเดินไปนะให้มันเด็ดเดี่ยวลงไปมีศรัทธาเราก็ต้องมีวิริยะนะ
แต่ละคนนะก็มีช่วงเวลาของตัวเองเราอาศัยช่วงเวลาอดทนนะอดทนทำไปเรื่อยๆแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นมันไม่ดีปุ๊บปั๊บอย่างที่ใจเราต้องการหรอกบางคนภาวนาแล้วโอ้มันไปเร็วอะไรเงี้ยเขาเคยทำมาก่อนนี่เราเริ่มช้ากว่าเขาแต่ก็ไม่ได้ช้าจนสายไปยังได้เริ่มแล้วถ้าเริ่มแล้วเราก็ไม่ท้อถอยนะเดินจงกรมไปเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวใจเป็นคนรู้สึกร่างกายไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราดูไปบ่อยๆนะเบอร์ 5 เบอร์ 5ฟุ้งทางธรรมน้อยลงจิตพัฒนาขึ้นบ้างแต่รู้สึกว่าพัฒนาช้าเหมือนช่วงนี้ติดโลกพยายามปรารภความเพียรยังอยู่ในทางไหมครับอยู่นะแล้วก็ดีขึ้นเยอะเลยแต่จิตตรงเนี้ยเราตั้งขึ้นมารู้สึกไหมมันเป็นภพหนึ่งนะเป็นภพของนักปฏิบัติวางฟอร์มดูออกไหมดูหน้าหลวงพ่อออกไหมเนี่ยหลวงพ่อจูนให้เท่าของเราแล้วนะแล้วตอนนี้เรายิ้มแบบนี้นะใช่ไหมมันมีตัวหนึ่งนิ่งอยู่ข้างในดูออกไหมเนี่ยมันมีตัวที่นิ่งอยู่ข้างในนะฆ่ามันให้ตายเลยอย่าไปรักษามันไว้นะไอ้ตัวเนี้ยมันดูเที่ยงนะมันจะหลอกให้เราหลงว่าจิตเที่ยงตรงนี้จิตคิดทราบไหมพอจิตคิดเห็นไหมไอ้ตัวนั้นมันหลุดออกไปเนี่ยกลับเข้าไปตรงนั้นอีกแล้วอย่าเข้าไปติดอยู่ที่นั้นถอยออกมาอยู่กับโลกธรรมดานี้กิเลสอยู่ข้างนอกนี่กิเลสไม่เข้าไปซุกอยู่ข้างในหรอกแลบลิ้นสิไม่ต้องแลบจริงจิตมันหลุดออกมาแล้วรู้สึกไหมอย่างนี้นะรู้สึกตัวไปพอรู้สึกอย่างนี้เห็นไหมร่างกายที่ยิ้มอยู่ไม่ใช่เราเห็นไหมร่างกายที่นั่งอยู่ไม่ใช่เราร่างกายที่หายใจอยู่ไม่ใช่เราเนี่ยจิตเข้าไปติดอีกแล้วลองกระดิกหูสิทำได้ไหมบางคนกระดิกหูได้นะเนี่ยจิตตรงนี้นะหลุดอย่างนี้นะจิตตรงนี้ไม่ใช่ทื่ออยู่ข้างในนั้นไม่ต้องมองมันตรงที่อยากดูไหนไอ้ตัวที่ถูกหน้าตาเป็นไงไอ้ตัวที่ถูกนั้นดับไปแล้วละกลายเป็นตัวที่อยากดูแล้วดีนะเบอร์ 5ใช้ได้นะพัฒนาขึ้นเยอะเลยแล้วก็ระวังอย่าให้จิตไปติดนิ่งเฉยนะให้ร่างกายมันเคลื่อนไหวได้ให้จิตใจมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้แล้วตามดูความเปลี่ยนแปลงของมันไปเนี่ยตรงเนี้ยมุดเข้าไปแล้วตรงเนี้ยที่ไม่ถูกอย่ามุดเข้าไปอย่างนี้จำได้ยังมุดอย่างตะกี้เนี่ยจะเข้าไปเนี่ยโอ้โหออกมายังไม่ออกดูสิยังติดอยู่ดูออกเปล่าดูออกก็ไม่ต้องไปแก้ถ้าอยากแก้นี่ยิ่งยุ่งใหญ่เบอร์ 6จิตที่เคร่งเครียดเกิดขึ้นก็รู้นะเบอร์ 6จิตใจเราเป็นยังไงก็รู้จิตใจเราฟุ้งซ่านก็รู้ยังไม่ถามเบอร์ 6ดีขึ้นแต่ว่ามีความดิ้นรนและอยากได้ผลน้อยลงนั่นดีขึ้นจิตเป็นกลางมากขึ้นขอคำแนะนำเพื่อพัฒนาต่อไปด้วยครับมันก็พัฒนาขึ้นแล้วนะเมื่อก่อนนี้ไม่ดีเลยตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ค่อยๆฝึกไปรู้สึกเห็นไหมร่างกายเรานะปากมันขยับรู้สึกไหมมันบังคับไม่ได้มันไม่ใช่ตัวเราดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะดีพอจิตมันเครียดนะปากมันก็ขยับเราก็ห้ามไม่ได้นะเราก็แค่รู้เห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวปากมันขยับใจเราเป็นคนรู้นะเบอร์ 7 เบอร์ 6ดีขึ้นเยอะเลยนะเมื่อก่อนเครียดกว่านี้เยอะเลยเบอร์ 7เบอร์ 7ยังฟุ้งซ่านจิตหลงคิดทั้งวันรู้ทันบ้างไม่ทันบ้างบางครั้งยังหลงนานแต่จิตไม่ดิ้นรนสามารถอดทนกับสภาวะที่แย่ๆได้ทุกข์สั้นลงมีฉันทะในการภาวนามากขึ้นขอหลวงพ่อเมตตาสอนเพื่อพัฒนาต่อไปค่ะที่ทำอยู่มันก็พอได้แล้วนะทำไปเรื่อยๆสม่ำเสมอไม่คาดหวังผลอะไรนะมันยากนักปฏิบัตินะร้อยมันก็คือนักปรุงแต่งจิตแต่มันยากที่จะเห็นนะไม่เห็นก็ช่างมันนะทำอย่างที่เราทำเนี่ยสะสมเรื่อยๆมันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆแหละถ้ายิ่งดิ้นจะให้เร็วมันจะยิ่งล้มเหลวได้นะถ้ายิ่งอยากจะดีอยากจะได้ผลเร็วๆเดี๋ยวล้มเหลวเลยทำอย่างที่ทำนี่แหละก็พัฒนามาได้ตามลำดับแล้วไม่ใจร้อนนะทำไปเรื่อยๆดีเบอร์ 8เบอร์ 8ในรูปแบบสวดมนต์นั่งสมาธิหายใจและนับเลขเช้าเย็นช่วงละ 20-35 นาทีพอจะแยกขันธ์เจริญปัญญาได้บ้างแต่แรงยังไม่พอในชีวิตประจำวันดูกายได้ดีบางครั้งเห็นจิตเป็นภาพตัดได้บางทีเห็นจิตถูกเหวี่ยงไปมาโดยรวมเห็นกิเลสเบื้องหลังบ่อยขึ้นศีลดีขึ้นจากปฏิบัติทั้งชาตินี้ควรปฏิบัติอย่างไรต่อไปเพื่อให้เข้าใจธรรมะครับปฏิบัติอย่างนี้แหละนะทำถูกแล้วนะเราอยากเข้าใจธรรมะแต่เรารู้ไหมธรรมะคืออะไรธรรมะคือธรรมดาความจริงนั่นแหละความจริงก็เป็นของธรรมดาตัณหามันอยากให้ผิดธรรมดามันก็เลยก่อความวุ่นวายขึ้นมางั้นเราเรียนรู้กายอย่างที่กายเป็นเรียนรู้จิตใจอย่างที่จิตใจเป็นเนี่ยเรียนธรรมะจนใจมันยอมรับความจริงร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายจิตใจสมหวังบ้างผิดหวังบ้างอยากทีไรทุกทีนะค่อยๆเห็นค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ไปนะต่อไปก็รู้ว่าจิตไปสร้างภพทีไรก็ทุกข์จิตไปยึดทีไรก็ทุกข์ก็เห็นเองอ่ะมันก็พัฒนาไปในที่สุดก็จะรู้เลยว่ากายนี้ก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาที่เรียกว่าเห็นธรรมแล้วก็เห็นความจริงนั่นแหละความจริงของธรรมดานี่แหละดีนะเบอร์ 8ทำได้ดีแล้วล่ะอุตส่าห์อยู่ต่างประเทศนะอุตส่าห์ภาวนาได้ขนาดนี้เก่งนะเก่งดูยังเด็กๆอยู่เลยภาวนาเก่งวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะเชิญกลับบ้านโอ้ยต้องให้เชิญทุกวันเลย เบอร์ 5เข้าไปติดอีกแล้ว